หลังจากที่เข็มไม่ขึ้นเนี่ยหลังเปลี่ยนคาปาซิเตอร์เนี่ยนะครับคือผมพยายามวิเคราะห์วงจรนะว่าทำไมเข็มมันเสียนะครับหรืออะไรที่ทำให้ CPU มันเสียตอนที่หลังเปลี่ยนคาปาแล้วนะครับซึ่งจริงๆเรียนมาวิโก้เนี่ยผมก็เคยเปลี่ยนคาปาให้ท่านลูกค้าไปนะตอนนี้เขาก็ยังใช้ดีใช้อยู่ใช้ต่อหลายปีแล้วนะครับก่อนหน้าที่ผมจะเริ่มทำ YouTube อีกซะด้วยผมเปลี่ยนคาปาไปให้นะครับก็ใช้งานได้เลยแล้วก็ใช้ดีใช้อยู่ใช้ต่อแต่ว่าอาการที่พบส่วนมากเนี่ยจากที่ FC ส่งมาเนี่ย FC จะบอกว่าหลังจากเปลี่ยนคาปาแล้วเนี่ยนะครับเข็มก็จะไม่ขึ้นเลยนะครับเข็มก็ไม่ขึ้นเลยบางทีเลขไมค์ก็ไม่ขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ก็เลขไมค์ไม่ขึ้นผมว่าอาการเสียมันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับสิ่งที่ทำให้ CPU เสียเกิดจากว่าขณะที่เราป้อนไฟเรือนไมค์หรือป้อนทดสอบเนี่ยเราไปหมุนเข็มครับเราไปหมุนเข็มทวนจึงทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดการสปาร์กการช็อตแล้ววิ่งเข้า CPU เป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปได้เพราะว่าวงจรที่มาขับไฟเรือนไมค์เนี่ยมันมาจาก CPU โดยตรงนะครับมันไม่ได้มาจากสิ่งอื่นใดเลยนะครับมันมาจาก CPU โดยตรงเลยนะครับเข็มทุกเข็มเนี่ยมาจาก CPU เป็นคนสั่งจะสั่งด้วยรูปแบบไหนเนี่ยผมไม่ทราบนะครับแต่อาการนี้จะต้องระวังนะครับหลังจากเปลี่ยนคาปาแล้วให้ท่านเนี่ยรอจนเครื่องยนต์เย็นก่อนนะรอจนเครื่องยนต์เย็นนะครับหรือจริงๆนะครับจะต้องตั้งเข็มตั้งแต่12โวลต์ข้างนอกห้ามเสียบเข้ากับเรือนไมค์เวลาที่จะหมุนเข็มจะต้องหมุนเฉพาะตอนที่เครื่องปิดการทำงานแล้วเท่านั้นนะครับเนี่ยยกตัวอย่างนะ3 2 1ผมเปิดไฟเข้ามาอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ294,000 กิโลเมตร 400คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับเรื่องของการคาลิเบรตเรือนไมค์นะครับจะต้องทำตอนที่แบบนี้ครับจะต้องปิดก่อนนะครับปิดไฟนะครับปิดไฟเรือนไมค์เนี่ยนะครับจากนั้นเราลองทดสอบดูได้นะครับผมหมุนไปที่ตำแหน่งไหนนะหมุนไปที่ตำแหน่งไหนก็ช่างนะครับเข็มจะกลับเองอัตโนมัตินั่นแหละเราเรียกว่าการคาลิเบรตนะครับการคาลิเบรตเข็มไมค์ก็คือการตั้งเซตซีโร่การเซตซีโร่ก็คือต้องต่อ power supply ด้านนอก12โวลต์ด้านนอกแบตเตอรี่ข้างนอกก็ได้อะไรก็ได้ power supply คอมพิวเตอร์ก็ได้ขอให้แรงดันไฟ12โวลต์เป็นใช้ได้เลยต่อเข้ามานะครับทดสอบนะเดินไฟเข้ามาครับ1 2 3กดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะจังหวะเข้าดูให้ดีนะครับแล้วก็จำคาแรคเตอร์ไว้ประมาณนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือ CPU เสียนะครับก็เปลี่ยน CPU ได้นะครับก็ CPU ถ้าซื้อมาจากแหล่งที่ดีน่าเชื่อถือก็ถือว่าก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเราแล้วนะครับCPU ที่เขาส่งมาเนี่ยเป็น CPU ที่ดี CPU ใหม่นะครับถ้าเรานำมาเปลี่ยนนะครับด้วยตัวเองแล้วมันไม่ขึ้นนะครับเราก็จะโทษ CPU ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าการเปลี่ยน CPU 100 ขาจะต้องใช้ความประณีตสูงทุก IC เลยนะครับทุก IC ที่อยู่ในทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็วิธีการเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น IC บอลเนี่ยนะครับก็จะต้องเปลี่ยนอีกวิธีหนึ่งนะครับผมกำลังฝึกอยู่เดี๋ยวได้ผลเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนก็ฝากเตือนนะครับเรื่องการคาลิเบรตนะครับห้ามทำตอนเนี่ยตอนที่ไฟเขาเข้าตอนเนี้ยคือตัวเข็มเนี่ยมีไฟเข้ามาแล้วนะถ้าเราไปขยับขยอกมันเนี่ยแล้วไปดึงเข็มออกแล้วไปเซตซีโร่เองแบบนั้นนะครับมันจะเกิดแรงเหนี่ยวนำนะครับหรือแรงช็อคทำให้ CPU เสียได้ผมจินตนาการไปนะเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลอื่นเลยนะครับเหตุผลที่บอกว่าเปลี่ยนคาปาแล้วเข็มไม่ขึ้นเนี่ยมันฟังไม่ขึ้นเลยนะครับฟังไม่ขึ้นเป็นอย่างมากผมก็เคยทำอยู่ไงแล้วก็มันผิดหลักการนะครับผิดหลักการมากผมก็กล้ายืนเถียงนอนเถียงเลยนะครับอยู่ที่เถียงนาเลยกล้ายืนยันเลยว่าการเปลี่ยนคาปานะครับไม่ได้ทำให้มีส่วนให้ CPU เสียหรือเรือนไมค์เสียนะครับเกิดจากการซ่อมงานตามลำดับที่ผิดพลาดนะครับอย่างเช่นการถอดเข็มนะครับท่านมาถอดเข็มตอนที่ไฟมันเดินอยู่ช็อตแน่นอนนะครับเพราะว่า
การที่จะขับเรือนไม้ได้นะครับยกตัวอย่างว่าเดี๋ยวผมปิดนะครับยกตัวอย่างว่าเวลาเราขับรถเนี่ยนะครับเข็มไม้จะวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็น60 stable นะครับ60คงที่หรือแปรผันอาจจะ80ก็แล้วแต่อัตราเหยียบถูกไหมจังหวะเนี้ยคือ CPU เป็นคนสั่งเขาจะสั่งมาเป็นสัญญาณ PWM หรือสัญญาณลิเนียร์อะไรก็ช่างนะครับถ้าส่งเป็นสัญญาณลิเนียร์เนี่ยนะครับก็จะต้องส่งเป็นแรงดันที่เพิ่มขึ้นน้อยลงนะครับแต่ถ้าส่งเป็น PWM เนี่ยอาจจะมีการเพิ่มความถี่มากขึ้นลดความถี่เพิ่มความถี่ลดความถี่อยู่ตลอดเวลาในภาพตามนะถ้าลดความถี่ลงลดความถี่เข็มไมค์ก็ลดลงนะถ้าเหยียบคันเร่งนะครับมีความถี่มากขึ้นเจ้า CPU ก็ผลิตสัญญาณความถี่มากขึ้นนะครับอันนี้คือเราเรียกว่าการเร่งความถี่นะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นความถี่แบบ static หรือ stable นะครับความถี่คงที่การที่จะทำถ้าความถี่คงที่เนี่ยมันจะไม่เกิดงานถูกไหมถ้าความถี่คงที่เนี่ยสันนิษฐานเดียวเลยคือจะเพิ่ม duty cycle duty cycle เปอร์เซ็นต์100สมมุติว่าเหยียบ200นี่คือ duty เปอร์เซ็นต์100%ลด duty cycle เหยียบ duty cycle ลด duty cycle เหยียบ duty cycle นะครับมันจะเป็นไปได้2หลักการนะครับการเร่งพลังงานหรือสภาวะเร่งพลังงานตามที่เราได้เรียนรู้ไปนะสภาวะ PFC นะครับตัวแปรที่จะทำให้พลังงานเพิ่มขึ้นได้คือจะต้องเพิ่มความถี่กับเพิ่ม duty cycle อย่างใดอย่างหนึ่งหรือพร้อมกันนะครับแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดนะของอุปกรณ์ที่เราไปขับอย่างเช่นถ้าเป็นพวกอินเวอร์เตอร์หรือ MOSFET นะครับถ้าเราจะเร่งพลังงานมีอยู่2ทางใช้ความถี่แปรผันนะครับความถี่แปรผันเขียนความถี่แปรผันปุ๊บเร่งพลังงานได้เหมือนกันกับอีกแบบหนึ่งคือความถี่คงที่ duty cycle แปรผันนะเราเรียกว่า variable duty cycle นะครับถ้า variable duty cycle เนี่ยนะครับ frequency ก็ต้องฟิกไว้หรือคงที่นะครับแต่ถ้าเราออกแบบวงจรให้มีการเพิ่มขึ้นของความถี่มากขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นของความถี่ความถี่100กิโลเฮิรตซ์ก็ความถี่10กิโลเฮิรตซ์อยู่0อยู่สมมุติว่าตอนที่เรายังไม่สตาร์ทนะความถี่0กิโลเฮิรตซ์ความถี่20กิโลเฮิรตซ์40 60 80 100แบบนี้แล้วเข็มก็จะค้างอยู่แบบนั้นเพราะว่ามันเป็นความถี่ไงมันเป็นสัญญาณ PWM หรือเป็นสัญญาณแรงดันอะไรก็ได้นะครับก็ใช้หลักการเดียวกันแล้วจังหวะที่เราไปหมุนเนี่ยนะครับตอนที่เรือนไม้มันทำงานอยู่นะเราดันไปหมุนขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับเกิดแรงช็อคนะมันก็จะคล้ายๆกับอินเวอร์เตอร์ที่โหลดปลายทางกระชากนะคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกันหลักการเดียวกันใน CPU ก็จะมีทรานซิสเตอร์ MOSFET อยู่เวลาที่มันสวิตช์สัญญาณเนี่ยมันก็สวิตช์ผ่าน MOSFET ทั้งนั้นนะครับ MOSFET หรือทรานซิสเตอร์ที่อยู่ใน CPU ที่เป็น100 ล้านตัวเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่มพลังลดพลังเพิ่มพลังนะในส่วนของรอบล่ะเหมือนกันเลยเหยียบรอบมากขึ้นลดรอบนะครับในส่วนของค่าคูกับค่าไฮก็เหมือนกันถ้าค่าคูนะครับสัญญาณ PWM ก็ลดความถี่นะครับหรือลด duty cycle นะครับมีอยู่2อย่างเพิ่ม duty cycle เพิ่มความถี่นะครับลดนะครับเหมือนกันเลยถ้าเย็นนะครับก็ขึ้นอยู่กับ thermal sensor ส่วนน้ำมันนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์น้ำมันอยู่ที่ถังน้ำมันนะครับหลักการทำงานเขาก็ช่างยนต์จะรู้ดีนะครับพี่ๆช่างยนต์นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะรับเรือนไม้มาซ่อมเนี่ยผมก็จะบอกลูกค้าหรือถามลูกค้าเสมอเลยนะครับมีบางท่านบอกว่าเข็มน้ำมันลงไม่สุดเข็มน้ำมันลงไม่สุดนะเพราะบอกว่าพี่เขาก็บอกว่าเซตตามที่ช่างบอกแล้วครับเซตตามตอนที่ผมถอดออกมาแล้วก็เซตสุดแล้วครับแต่เวลาเอาไปใช้เข็มน้ำมันไม่ตรงเข็มน้ำมันไม่ลงสุดใครล่ะนะครับเป็นคนขับ PWM ให้เข็มน้ำมันก็ CPU ตัวเดียวนะครับตามที่เราได้นำเสนอไปนะ CPU ตัวเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจระหว่างเส้นทางเนี่ยมันไม่มีช็อตไม่มีรั่วนะครับถ้าสัญญาณลงไม่สุดหรือสัญญาณไม่ได้พลังเต็มที่หรือการลดแล้วพลังงานไม่ลดตามเนี่ยเราจะต้องตรวจอะไรบ้างตรวจเส้นทางว่าระหว่างทางเขามีค่าอะไรที่ขั้นอยู่มีการยืดค่าไหมนะครับมีคาปาซิเตอร์ที่เสื่อมไหมก็ต้องเช็คหมดนะครับพวกนี้จะเป็นการจินตนาการลงไปถึงระดับรากลึก
เราอ่ะไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยว่าใน CPU เนี่ยเขาออกแบบมาอย่างไรนะครับ no one can explain to you no ไม่มีใครสามารถอธิบายได้มีแต่ใช้การจินตนาการนักวิทยาศาสตร์ก็ใช้การจินตนาการหมดเวลาที่เขาสร้าง CPU หรือสร้างอะไรเนี่ยเขาใช้กล้องไมโครสโคปนะครับเล็กระดับนาโนเขาก็ใช้การจินตนาการลงไปเหมือนกันนะครับเวลาเขาเขียนโปรแกรมหรืออะไรก็ใช้การจินตนาการหมดเพราะฉะนั้นเรื่องจินตนาการเนี่ยมันสำคัญอยู่ตรงไหนก็คือ1มันสามารถเข้าถึงในจุดที่ตาเรามองไม่เห็นนะในทางพุทธศาสนาเนี่ยเราเรียกว่าวิปัสสนานะครับวิปัสสนาก็คือการพิจารณาลงไปถึงรายละเอียดที่เรามองไม่เห็นนะครับจินตนาการหาความสัมพันธ์เขานะครับในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเรียกว่าการจินตนาการถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียก imaging นะครับการจินตนาการถ้าเป็นในเชิงธรรมะนะครับก็คือวิปัสสนานะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยไปวิปัสสนาอยู่ใต้ร่มโพธิ์นะครับท่านเห็นความกระจ่างของธรรมชาติทุกอย่างท่านก็เขียนหลักธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยถือเป็นสตาร์ทอัพนะครับในทางพระพุทธศาสนานะครับหรือว่าเป็นเรื่องของไอดอลที่เราควรจะยึดเกี่ยวกับท่านรู้จักทุ่มเทลงทุนนะครับกว่าจะได้มาซึ่งพระธรรมคำสอนเนี่ยนะครับก็มีการลงทุนนั่งสมาธิลงแรงกว่าจะเห็นหลักธรรมกว่าจะเขียนมาเป็นคัมภีร์ให้พวกเราได้ศึกษากันในตอนนี้ให้พวกเราได้ทำการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือทุกอย่างเลยนะครับมันก็คือการจินตนาการนะครับเป็นความสำคัญที่จินตนาการเนี่ยจะเป็นเข้าไปในจุดที่เราเข้าไปไม่ถึงนะครับเราใช้การจินตนาการลงไปนะครับบางทีตาเรามองเห็นนะแต่ตาเรามองไม่เห็นก็ใช่ว่าจะไม่มีนะครับมันมีอยู่แต่เรามองไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบอกเลยว่า20 บาทมันทุกเม็ดนะครับรบกวนฝากสมัครสมาชิกนะแล้วท่านจะได้ Exclusive นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ